สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมยังเทิร์สชแนลกับแขก NL รับเชิญครับผมก็วันนี้ก็จะมาที่นี่เรียกว่าอะไรวะหมู่บ้านสันติชนครับที่นี่ก็มีอะไรที่หลากหลายดีนะแล้วผมถ่าย นี่ รูปครับการถ่ายรูปประจครับผม ำขยับไปไหนครับพี่ นี่คือ NL Mark นะฮะไปดูได้ก็สำหรับที่นี่ก็มีกิจกรรมเยอะดีนะก็จะมีแบบขี่ม้าด้วยครับแล้วก็ยิงปืนยิงธนูอะไรต่างๆมากมายแล้วก็จะมีเป็นแบบว่าเป็นหมู่บ้านคนจีนนะครับผมที่นี่ก็มีอะไรหลากหลายดีเหมือนเป็นไกด์อะค่ะที่ส่วนหลักๆของที่นี่เลยนะครับก็จะเป็นชิงช้าเดี๋ยวใครเป็นเจ้าของช่องวะเนี่ยเฮ้ยแค่3 ปีเองพี่เอาลงด้วยนะเอาลงไปเถอะตรงนี้ก็คือชิงช้านั่นเองครับผมชิงช้าที่แบบว่าใช่มันเป็นชิงช้านั่นเอง4 คนเลยมันเป็นชิงช้าWhat happened? ครับผมมันก็จะมีร้านของที่ระลึกข้างหลังไปดูกันครับผมนี่ก็คือร้านขายของที่ระลึกนั่นเองนะฮะเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้างช่วยได้จริงๆเหรอฮะลดได้จริงๆเหรอลดได้ค่ะเอาค่ะอันนี้ลดอะไรลดราคาได้ เอาไหมครับกินไหมลูกเด็กกินได้ครับแก้ร้อนในนะครับร้อนในชาอูหลงเหมือนนี่นะคะชาอูหลงร้อนมากเอาเลยเดี๋ยวให้ชิมชายอดน้ำค้างเท่าไหร่ไหนครับ10 บาทดูนั่น10 บาทค่าถ่าย10 บาทนะครับผมเฮ้ยไม่เอาอันนี้ตัดออก10 บาทหมอนั่งมอไซค์10 บาทนี่ก็10 บาทเฮ้ยอันนั้นฟรี10 บาทฟรีที่ไหนลูกมันฟรีที่ไหนเนี่ยชิงช้าที่ผมเล่นไปเมื่อกี้นี่เดี๋ยวปอจะเล่นพี่ยูยังทอสนี่ครับถ้ายิงโดนเป้าเหลืองๆนะครับเราจะได้นกเนี่ยครับเวลาใส่น้ำแล้วมันจะเป่าเสียงมันจะเหมือนนกมากเลยนะครับก็จะสอนวิธีทำนะครับโอ้โหใช้ได้โดนสีขาวครับโดนสีขาวต่อไปเล็งเล็งพลาดเอาใหม่หนักกว่าเดิมลูกศรตกเลยนะจะไปยิงได้ยังไงล่ะครับคันมือนิดหน่อยก็เลยเก่าภาพมันเอียงเลยสีขาวเหมือนเดิมสีขาวเหมือนเดิมเพิ่มเติมคืออยู่ในเส้นต่อมันคือมุกนะครับมันตากล้องจะมายิงนะครับตากล้องนะครับตากล้องมา1 ปีครั้งหนึ่งสุดยอดครับนะผมยิงไปลูกหนึ่งก็โดนสีขาวพอดีแม่นเกินไปอะครับพอดีผมไม่อยากได้นกหวีดนะครับก็คือนกเนี่ย
ถ้ายิงโดนเป้าสีเหลืองนะครับ เป้าตรงกลางจะได้นก1 ตัวนะครับเพบย้อนสิงสถิตฟิวเด้อสั้นไม่ติดเลยนะครับ ไม่ติดเลย let's go ไปต่อนะครับเอาละ50ทุกอย่างนะเลือกปืนได้นะครับมี M4A1 M4A1 AK Magnum ปืนพกแล้วก็คา98อย่างที่รู้จักในฟรีไฟไม่ก็ PUBG นะ Magnum นี่อยู่ใน PUBG นะครับไป AK ตัววางแล้วก็เล็งก็ตรงนู้นนะครับ อาจจะมองไม่เห็น หมดยังหมดยังหมดแล้วเฮ้ยเดี๋ยวครับเราจะมาดูเป้าที่ยังโทษยิงกันนะครับ ฮะตรงกลางด้วยไม่ใช่ ที่จริงมันยังไม่หมดหรอกแต่ว่าเขาใส่เอาไว้เยอะนะก็ ไม่ได้นับ เขาจะกัดจังหวะเอาเขาไม่ได้นับ ครับ อันที่8ครับ มีรูหรือเปล่าฮะยิงอันไหนวะพี่ 7 เป้า เจ็ดหรือเปล่าครับ ยิงกระป๋องอ่ะไม่จริง ยิงไม่โดนเป้าเลยสักขนาด เฮ้ย ไม่โดนเป้า They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. ยิงกระป๋อง เล่นไปหน้าไม้ เห็นไหมสายโหดสายโหดไม่ยิงเป้ายิงกระป๋อง แบบหน้าไม้ ผมก็ ต่อกันด้วยหน้าไม้ กับมาน่ารัก หน้าไม้เล่นได้นะครับไปเราจะมาเล่นกันเพื่อโป้ผักกับคนละเม็ดคนละนัดชุดเดียวแล้วผักกับคนละยิงคนละลูกนี่นะหน้าไม้มี4 อันเจ้าปอเรียกยังโหจะเป็นแชมป์หรือไม่เราจะมาดูกันที่หน้าไม้เป้านี้จะใหญ่หน่อยนะครับจากธนูอันเมื่อกี้วิธีใส่นะครับ วิธีเสาต้องเสาอย่างนี้นี่เลยแล้วก็วิธียิงนี่มันมือต้องใส่อันนี้เนี่ยอันนี้มือเขายิงปืนเนี่ยเสาอย่างนี้ อ๋อจับอย่างนั้น ใส่นี่หรือเป้ากว่าแล้วก็ โอเควาง แล้วก็หรือเป้ากว่าก่อนี่ผมจะ วางไม้บนปืนโอเคอย่างนี้นะ อ๋อครับ ยังทด มือสั่น ได้แชมป์ไหม นี่สองก็ได้ไม่สองก็ได้ M4 เมื่อกี้ จะลองยิงดูนะครับ ยิงดูก็ยิงไป เฮ้ยโดนสีแดง เฮ้ยทำไมมันยิงง่ายจัง อ่ะ อันนี้ใช่ไหมใช่แรงนิดนึง อันนี้ต้องต้องเล่นอย่างนี้ก่อน นี่ดูวิธีการดึงอ๋อวางที่ตัวแล้วเอามือ2 มือดึง จะได้แรงขึ้นนะแล้วก็วางหน้าไม้ นี่ โอเคยังทดยิงต่อรอบนี้จะโดนเป้าไหน อย่างนี้เอาสองข้าง รอบนี้โดนสีแดงเหมือนเดิมต่อไปเอ้ยอย่าเพิ่งใส่ดึงก่อน เล่นก่อน อ๋อดึงแล้วนี่หว่าโทษครับมีโซ่อยู่ เล็ง นี่ เล็งโอ้โหโดนสีแดง สีแดง ต่อไปเม็ดที่4เล็งอีสีฟ้าสีฟ้าเราจะเป้าคนละเป้าแล้วกัน คะแนนแข่งกัน ก็เราเป้ากัน อันนี้ได้ไหม ยิง โอ้ โดนสีฟ้าหรือสีแดง มา หมดเป้านี้แล้วกัน ใช่คนต่อไป ครับผมตอนนี้ก็จะให้ตากล้องคนนี้SL มาครับ เราจะแข่งกันนะว่าได้ยังไงครับ ใครจะสู้โอ้ ไปไหนวะ โอ้สีนั่งอยู่นู่นชมไปชมมาไหน สูงเกินนะครับ ชมขึ้นก็เอาอีกทียิงผ่านอันนี้หน่อยก็ได้ยิงชมไปนี่หน่อยโอเคโอ้อันนี้ สีแดงครับเล็ง เล่น
ไกลต้องใช้แรงนิดหนึง ได้ตั้งใจต่อไป แล้วสุดท้ายสีเหลืองต้องมา ใช่สีเหลืองครับ สิลิงคาสุจิ๋มโอเค ตอนนี้เราก็จะมาวัดคะแนนกันนะครับ พี่โอปอทั้งหมดพี่โอปอ37 คะแนน ครับ ส่วนผม33บวกอีก3เป็น36แพ้คะแนน เย้ เลย มาต่อกันเลยครับพลเม็ดนะอย่าดูกันว่าจะ พี่ยิงก่อน ยิงก่อนเลยยิงก่อนเลย Bye have a great time ยิง เดี๋ยวผมไปดูคะแนนผม อ่ะ เราจะมาดูเซียนยังทด ห้ามให้แบบห้ามให้อะไรวะห้ามให้นิ้วบังกล้อง ถ้าได้มากกว่า3พี่โอปอจะชนะเลยนะครับ ชนะครับ ผมชนะ ฮะ ผมชนะครับ ได้เท่าไหร่ ได้48 มาเช็คแต้มกัน ที่จริงผมได้40นะครับอย่าไปบอกพี่โอปอนะครับเก็บเอาไว้ที่จริงผมได้40 พี่ไปเปลี่ยนตรงไหนหรือเปล่า มานับกัน9บวก8เป็น17ไม่อยู่ตรงนี้ ที่บอกว่า8 2 รอบเพราะ8 16แล้วนี่บอกอีก9ไงคือ8เป็น16บวกอีก9เป็น25บวก6 31บวก4 35บวกอีก3ว่ะ38ใช่ผม38เป็น46เพียบบอลชนะครับ ครับผมจุดนี้ก็เป็นแม่น้ำปายนะฮะเป็นแม่น้ำของทางปายนั่นเองครับผมก็สามารถมาถ่ายรูปชมวิวได้นะครับผมเป็นจุดที่สุดยอดกันเลยทีเดียวนะโอ้ซาร่านี่มันเป็นสุดยอดแห่งวิวธรรมชาตินะฮะเป็นไงอุบัติเหตุนะฮะคือรองเท้าหลุดไม่ใช่ดิเขาเรียกว่า มันขาด นั่นแหละนี่คือแขกรับเชิญที่จะมาปีละครั้งนะ1 ปีมีครั้งเดียวนะโหดเกินนะครับตอนนี้เราจะมารีวิวรองเท้าที่โหดที่สุดในโลกกันนะครับสามารถต่อเท้าได้ผมว่าอย่างนี้เลยอ่ะมาดูกันนะเป็นไงโหดเกินนะครับ จบคลิปครับผมแล้วนี่ก็เป็นจุดสุดท้ายนะที่มีทหารญี่ปุ่นมาด้วยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวหุ่นนะฮะนี่คือมันเหมือนกับอะไรอ่ะมันเหมือนกับอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมส่วนข้างหลังนะฮะเป็นกระเหรี่ยงนะครับผมตรงนี้เหมือนจะเป็นโรบอทนะฮะอันนี้ใครวะเนี่ย ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นเหมือนเป็นเทพเจ้าที่นี่เป็นที่ไหนครับ อยู่แถวๆสะพานประวัติศาสตร์ครับ ก็เป็นสะพานผ่านแม่น้ำปายนะครับผม เป็นไง แต่รู้สึกว่าที่นี่จะมีโกโบริด้วยนะฮะก็ตรงนี้ก็เป็นจุดยุทธศาสตร์เลยนะเป็นหุ่นที่ตัวโคตรสูงนะครับผมท้องแท้หรือเปล่าก็ไม่รู้โอ้ยอย่าผิง ครับผมตอนนี้เราก็กำลังจะกลับไปที่โรงแรมนะนี่เป็นรองเท้าสดเลยข้อต่อไปออกสมได้เลยครับ
นี่ก็เป็นร้านเป็นแบบว่า Hey, what happened? ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในถนนคนเดินนะไปไหนต่อ อันนี้ก็สุดทางแล้วนะ ก็ต้องรอเขามา เฮ้ยนั่นมันมาเลยแล้วนะ ไปเลยเอ้ย ไม่กลัวมันกัดเลย เดินย้อนกลับไปดีกว่า รูปหัวได้ไหมรูปหัวได้ไหมเฮ้ยมัน อย่าเชื่อผมอย่า หมาจรจัดวะเนี่ย เปลี่ยนคนถือกล้องอีกแล้วครับ เมื่อยกันไปตลอดเวลาเอ้ยลืมแนะนำส่วนนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์อีกคนหนึ่งนะครับเอ้ยไม่ใช่ยูทูบเบอร์ ยังไม่ขนาดยูทูบเบอร์เป็นครีเอเตอร์เฉย เป็นครีเอเตอร์นะครับ ไปค้นหาใน YouTube ได้ยังโทส ดูได้ใต้คลิปนะครับ อยู่ได้ใต้คลิปนะครับผม วันนี้เราก็เจออะไรมาเยอะเหมือนกันนะก็จะเป็น ร้านทั่วไปนะครับ กระเป๋าหนังแล้วก็พระเกี่ยวกับเป็นไม้มั้ง ในขวาใช่ไหม ดูฝั่ง อันนี้ก็จะมี การแสดงนะ เสริมของนะครับ ถ่ายไปเรื่อย เฮ้ยหมาแข้งตาย ๆ หมาแกล้งตาย เฮ้ย หมากอดตุ๊กตาด้วย ตัวเอกที่ปลายสวย สุดยอดวันนี้ผมก็อยู่ที่ที่พักนะฮะ เป็นโรงแรมโยมานะฮะ ก็ผมแนะนำมือใหม่ฝึกหัดนะฮะ ผมคือเอ็นเอลมาร์กนะครับ ไปพิมพ์ใน YouTube ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ก็สามารถไปดูได้ใต้ลิงก์นะฮะ นี่ครับ หน้าหลักก็ประมาณนี้ แบบนี้ครับ นะฮะแล้วผมไปฝากติดตามด้วยนะ อาจจะทำผลงาน อาจจะเป็นมือใหม่ จะทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับผม แต่ว่าก็ค่อยๆพัฒนาไปนะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณสถานที่นี้ด้วยนะที่ให้เรามีที่จัดถ่ายนะครับผมขอบคุณครับอีฮิโรงแรมนี้ก็อยู่ที่อำเภอปลายแม่ฮ่องสอนนะครับผมแถวตัวเมืองนะฮะใช่แค่นั่นแหละแล้วก็เตรียมใจไปต่อได้แล้วครับผมนะแปมือครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกห้วยน้ำดังนะครับผมก็เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวนะก็ดูวิวดิโคตรสวยนะครับผมโอ้
โหสุดยอดนะครับผมมีจุดให้ชมวิวมากมายนะครับผมส่วนวันนี้เราก็ยังอยู่กับแขกรับเชิญนะคนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง สวั ไป สดี ไหน ครับ NL Mark นะครับผม ครับผมนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็จะพาไปทัวร์นะผมว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมlet's go ครับผมสำหรับทะเลหมอกนะใครสงสัยก็มาได้นะไม่ต้องมาหรอกผมอ่านให้ก็ได้ทะเลหมอกนะครับผมเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ ทะเลหมอกที่ปรากฏในบริเวณนี้เป็นหมอกที่เกิดขึ้นในหุบเขาหรือที่เรียกว่า radiation fox ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับเกิดเนื่องจากเวลากลางคืนในหุบเขาอุณหภูมิจะลดลงซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่ต้นไม้มีการคายน้ำนะครับทำให้เกิดการกลั่นตัวเป็นละอองน้ำบริเวณก้นหุบเขาและปรากฏเป็นทะเลหมอกให้เห็นยามเช้าหรือหลังฝนตกนะครับส่วนในเวลาที่เรายืนอยู่บนเนินเขาเมื่ออากาศเย็นในระดับหนึ่งจะสังเกตเห็นว่ามีสายหมอกลอยมาปะทะตัวและไหลเวียนอยู่รอบๆตัวเรานั้นเป็นหมอกชนิดที่เรียกว่า upslope เกิดขึ้นเนื่องจากอากาศอุ่นและชุ่มชื้นลอยขึ้นตามมาลาดเขากระทบกับอากาศเย็นเกิดการกลั่นตัวเป็นละอองน้ำและเป็นหมอกหากมีการไหลเวียนของอากาศขึ้นสู่ที่สูงอย่างต่อเนื่องหมอกนี้จะกลายเป็นเมฆในที่สุดดังนั้นสิ่งที่จะบอกเราได้ว่าทะเลหมอกแห่งนี้จะยังคงมีอยู่อีกยาวนานแค่ไหนก็คือต้นไม้หรือป่าที่จะทำหน้าที่คายน้ำอยู่เบื้องล่างของภูเขาแห่งนี้หรือหากไม่มีป่าไม้ก็จะไม่มีทะเลหมอกที่สวยงามให้เห็นกันแบบเช่นนี้นะครับนี่นะครับทะเลหมอกจะเป็นแบบนี้เลยนะแบบนี้ครับสวยมากเลยนะอันนี้ก็คือการแผ่รังสีความร้อนนะครับผมแผ่ขึ้นมานะแล้วก็อากาศเย็นพัดผ่านข้างใต้นะทำให้เกิดการกลั่นตัวของควันไอละ ช ออ นิด ง หนึ่ง น้ำครับแล้วมันก็จะลอยขึ้นมาเป็นทะเลหมอกอย่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ว่าไงทีมงาน ยังดีอยู่ครับ Bye, have a great time. ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเย็นมากเลยครับรู้ไหมทำไม ทำไมฮะ ผมจะเป็นลม ดูวิวอย่าไปสนไอ้นั่น ผมขอเล่นอีกมุกหนึ่งนะครับคือตอนเนี้ยครับผมจะเป็นไอติมอยู่นะครับ ทำไมครับ ผมจะเกิดการแข่งตัว ครับผมตรงนี้ก็เป็นวิวนะสวยนะ เป็นการทำนาแบบขั้นบันไดนะครับแบบขั้นบันไดเล็กๆนะไม่ได้ใหญ่มากก็ได้เห็นเป็นพวกเป็นพวกคนทำสวนช่วยกันปลูกนะเป็นทอดที่น่ารักอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ที่คนเราสามัคคีกันนะครับยืนริมๆสิลูกยืนริมไปต่อกันเถอะครับผมก็สำหรับที่นี่นะก็มีบรรยากาศมีภาพวิวที่ดีนะครับผมแล้วก็มีผักมีต้นไม้มีดอกไม้มีดอกหญ้ามีอะไรก็ไม่รู้นะครับอากาศกำลังเย็นเลยนะ 1 2เอาใหม่ขออีกรูปหนึงค่ะ ค้างไว้เฉย 1 2 แซมนะครับผม ให้ปลาแนะนำร้านกาแฟดิ แล้วครั้งนี้ก็กำลังซ่อมแซม โดนแกล้งแบบไม่รู้ตัวเย้ไปไหนไป ครับผมสำหรับที่นี่ก็จะมีบ้านพักห้วยน้ำดังนะก็สามารถมาพักมาชมวิวกันได้นะครับผมครับผมก็ขอบ๊ายบายเพียงเท่านี้อาฮิแอะครับผมหากใครคิดว่าได้อะไรจากคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะใต้คลิปนะบ๊ายบาย